ไปอีกครั้งไม่มีคำว่าไม่ตายก็ฉันเชื่อว่าอย่างนั้นเราจะกันไปให้พอดีเราจะไปวันพรุ่งนี้ทำให้ดีกว่าที่เดิมก็แค่ว่าโสดมันมาหาอีกครั้งถ้าคงไม่รักกันจริงคงไม่จริงไม่อย่างนั้นจะคิดมากไปทำไมเราจะคงต้องเหมือนกันลองส่งไปสักหนึ่งปีรอให้ใจคนที่มีต้องมีสักวันหนาวเข้ามาในสี่ห้องหัวใจว่างกะโสดอีลีบ่แม่นสิทีหัวใจห่างๆถึงคิดถึงความสิมีผู้ใดมาเอาใจไปรักษาจะตามน้องเพิ่มมาว่าทุกคนต้องไปได้ที่ไปเสียใจบ้างก็จะต้องทำเป็นเรื่องที่ขาดใจสดอีกทีที่บอกไม่อยากเป็นตาสารคำว่าโสดเย้ายามคนไทยยามอะไรอย่างนี้ไทยก็ไม่ได้ไทยออกมาแม่เกิดเป็นเส้นเดียวสุดจะคิดมากไปทำไมคนคนต้องเหมือนกันเราต้องไปสักปีเอาให้ใจคนที่ดีต้องมีสักวันต้องมีสักคนที่อยากจะสุขเคียงข้างเราถึงแม้ว่าตอนนี้จะไม่ดีเท่าเราในวันที่เราเสียใจจะเปลี่ยนชีวิตเราไปแต่ว่าตอนนี้ยังคิดได้ด้วยตัวเล็กใบตัวเช็ดน้ำตาสิเราลุกขึ้นมาอีกมาโยกอยากให้คนที่ฉันต้องใจดีกันเรียนกันเลยกันคนสักคนก็ใจกันดูกันเรื่องสักทีไทยเอาไปกันทางงานได้ไหมไปอีกครั้งก็คงจะรักกันจริงคงไม่ใช่เรื่องนั้นฉันรอกันไปคนนี้แต่กันไปให้พอดีเราจะไม่วันพรุ่งนี้เอาไว้ดีกว่าที่เดิมก็แค่ความโสดมันมาหาอีกครั้งถ้าคงจะรักกันจริงคงไม่ใช่เรื่องนั้นจะคิดว่าไปทำไมเราทุกคนต้องเหมือนกันลองส่งไปสักหนึ่งทีรอให้ใจคนที่ดีต้องมีสักวัน ฮะ แล้วมาเบิ่งเราหน้ามันดูนะ สวัสดีครับก็ต่อเลยครับเด้อสวัสดีครับแม่ส่งต่อกำลังรักษาเป็นเจ้าทีมงานกันแล้วกันครับในช่วงนี้ผ่านไปสำหรับการจบตาก็แล้วกันค่ะพี่น้องจบจนตาบอดเลยนะคะช่วงนี้ก็สนุกสนานกันต่อจ้าโสดไปโสดสองคนมีแฟนเชื่อสโลแกนแต่จำหัวใจประเทศมีแฟนจะแม่นมากอายที่เป็นเป้าหมายมีไว้ทุ่มทุนถึงใครจะได้ยังเป็นชาวบ้านแต่สร้างหัวมันฉันนั้นบ่สนพวกคนมีแฟนเล่นกับเล่นสดเย่เล่นสดเล่นสดเช็ดทั้งเย่ทั้งบนแล้วโคตรมันจ้าโอ้ยโสดที่ชายและเท่สเปนเด็กๆคอยให้ไกลไกลแฟนเขาเท่านั้นที่ฉันพอใจต้องเท่าไรต้องได้ถึงกันอยากได้อะไรจัดให้ไม่เก่งเราเพียงจะเรียกที่ได้ทั้งวันเอาคนมีแฟนก็แสนสุขกันชอบลอยหากันเป็นเพลงอ้ายจะเลือกโอ้เราว่าเป็นเขานั่นคือเป้าหมายที่เอาไว้ให้เราพุ่งชนบ้านบอกคนที่มีแฟนทุกคนให้เราพบกันเตรียมใจให้ดีพ่อหน้านิสัยที่เป็นสักเต้นสักเต้นสักเต้นสักใช่เพื่อนน่ารักปังตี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 
พอ